ใหญ่ขนาดสองดอกนี่ประมาณโลหนึ่งสวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ก็มาพบกับช่องบรอนซันแฟมิลี่อีกแล้วนะจ๊ะวันนี้บีมได้มาเก็บเห็ดอีกแล้วเนาะค่ะแดดดี้ไบรอันเช่ารถพามาเก็บเห็ดโดยเฉพาะเลยก็เดี๋ยวมาลุ้นกันเนาะค่ะว่าวันนี้จะมีเห็ดไหมคนก็มาเยอะแล้วเนาะค่ะเห็นรถจอดเต็มเลยเดี๋ยวไปลุ้นกันเลยเนาะค่ะเดินมาไกลพอสมควรเลยค่ะเจอแล้วค่ะดอกแรกดูค่ะดอกใหญ่มากเลยค่ะสวยดอกแรกนะคะดอกแรกให้หมานหมานค่ะเห็ดล่มค่ะเจออีกดอกนึงค่ะเสียดายมากเลยแก่แล้วโอ้ทำพันต่อไปใหญ่มากเลยค่ะยังไม่แก่แล้วค่ะเอาได้อยู่ใจบลเลอร์เลยใหญ่ขนาดเลยค่ะเอาได้อยู่ค่ะยังไม่แก่อันนี้แมงกินขาไปเยอะเลยค่ะแต่เอาได้อยู่ดอกนี้ใหญ่มากเลยค่ะวันนี้มีเจอแต่เห็ดยักษ์เลยนะคะเดี๋ยวไปลุ้นกันต่อเลยเนาะค่ะเพิ่งเจอดอกเล็กดอกเดียวเนาะกำลังโผล่นอกนั้นมีแต่ดอกแบบบานหมดแล้วเนาะค่ะดอกหนึ่งค่ะใกล้ๆกันนู้นดอกหนึ่งน่าจะแก่แล้วแก่แล้วเอาไว้มันเป็นเชื้อต่อค่ะดอกไม่ค่อยใหญ่นะคะแต่ก็พอได้อยู่ดอกนี้น่ารักมากเลยนะฝรั่งเหลือไว้ให้ดอกหนึ่งอีกดอกหนึ่งแล้วค่ะดอกนี้สวยอยู่เจออีกหนึ่งดอกแล้วนะคะเพิ่งเกิดดูดอกนี้ช่างน่าสงสารถ้ากินหัวหลุดเลยเนาะค่ะแต่ขายังได้อยู่บิ๊กบึ้มเลยขาใหญ่มากเจออีกสองดอกนะคะดอกหนึ่งยังสวยอยู่แต่ดอกนี้รู้จะเอาได้ไหมเห็ดพึ่งแม่มดเนาะค่ะใหญ่กว่าหน้าบีมอีกใหญ่กว่าฝ่ามือบีมอีกอ่ะปิ๊กบลเลอร์เลยอ่ะเดินมาไกลพอสมควรเลยนะคะมาเจออีกหนึ่งดอกใหญ่มากกำลังงามเลยเนาะค่ะเดี๋ยวไปลุ้นกันต่อเลยเนาะค่ะเจอแล้วอีกหนึ่งดอกเนาะค่ะดอกใหญ่มากสองดอกแก่โอ้เสียดายมากเลยค่ะนู่นอีกดอกหนึ่งนี่แก่เลย
เอาไม่ได้สักดอกเลยค่ะเสียดายมากเลยเจอเป็น20กว่าดอกค่ะแก่หมดเลยดูค่ะดอกเบ้อเลอะเลยแก่ทิ้งเสียดายมากเลยค่ะมีแต่รุ่นนี้เลยเยอะมากสงสัยคนเดินมาไม่ถึงเนาะค่ะเสียดายมากเลยปล่อยไว้เป็นเชื้อต่อไปเจออีกดอกหนึ่งแล้วค่ะดอกเล็กๆขาขาดกำลังโผล่มาเลยนะคะดอกนี้เลยค่ะกำลังจะกลับแล้วเนาะค่ะมาเจออีกดอกหนึ่งดอกนี้ใหญ่มากเลยสวยค่ะดอกนี้วันนี้ไม่ค่อยเจอเห็ดดอกตุ้มๆเนาะค่ะมีแต่เห็ดดอกแบบบานๆแก่เลยชราเลยเนาะค่ะสวยๆค่ะฝรั่งหาเห็ดเนาะค่ะเต็มป่าเลยนะตอนนี้บิมก็มาถึงบ้านแล้วเนาะจ้ะนี่เป็นเห็ดที่ได้มาวันนี้มีแต่ดอกใหญ่ๆเลยเนาะค่ะดูไซส์นี้เลยค่ะแบบดอก2ดอกกิโลเลยค่ะแก่ไปประมาณ20กว่าดอกอ่ะมีแต่รุ่นนี้เลยค่ะรุ่นแบบใหญ่เบอร์เทอร์เลยนะคะเสียดายมากเลยดูดอกนี้ค่ะใหญ่มาก2ดอกนี้ประมาณโลนึงคลิปนี้บิมก็ขอตัวไปก่อนละจ้าฝากทุกคนช่วยกดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่องบรอนซันแฟมิลี่ด้วยเด้อค่ะบ๊ายบายค่ะ